สวัสดีครับเคนนี่ไทยคุกแอนด์ทราเวลครับวันนี้มาเจอกันในเมนูลาบไก่นะครับทำเองกินง่ายๆในสไตล์ต่างแดนนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมขั้นตอนและวัตถุดิบในการทำเลยนะครับครับอันดับแรกนะครับน้องเคนนี่ใช้ในส่วนของที่เป็นอกไก่นะครับเราจะแล่หนังเขาออกนะครับเพื่อนๆเราจะหั่นหนังเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อนำไปเจียวไปทอดนั่นเองนะครับในส่วนเนื้อเราก็หั่นออกแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเพื่อนๆครับเราได้ในส่วนที่เป็นหนังนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับสำหรับกระดูกนะครับเราจะนำไปต้มใส่เกลือลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่น้ำลงไปนะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับเพื่อนๆใส่เกลือลงไปรอให้น้ำเดือดสักพักนะครับใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆเราจะรวนในส่วนของเนื้อไก่จนสุกดีนะครับแล้วนำไปพักไว้ให้เย็นนะครับเราจะนำในส่วนที่เป็นหนังนะครับลงไปรวนนะครับเพื่อนๆนี่คือหนังไก่นะครับหยอดน้ำลงไปเพิ่มรวนจนเขาสุกดีนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพักไว้ให้เย็นนะครับเราจะมาเริ่มขั้นตอนในการปรุงกันเลยนะครับเพื่อนๆเรามาทำการปรุงลาบไก่แซ่บๆกันเลยนะครับนี่ใส่เนื้อไก่ลงไปที่รวนนะครับใส่หนังไก่ลงไปที่ทอดนะครับที่รวนคนให้เข้ากันตามด้วยข้าวคั่วนะครับพริกป่นน้ำปลาคลุกทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับมะนาวสดเริ่มหอมแล้วครับชิมรสนิดนึงเพิ่มน้ำปลานะครับตามด้วยน้ำมะนาวรอบหอมแดงต้นหอมผักชีนะครับใบสะระแหน่นะครับน่าสงสารมากเลยใบสะระแหน่น้องเคนนี่เพิ่งเกิดครับผักชีพริกสดนะครับคลุกให้เข้ากันอีกรอบชิมรสอีกรอบนะครับยังไม่เผ็ดเติมพริกป่นลงไปนะครับเพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบนะครับบีบมะนาวเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเมนูลาบไก่ง่ายๆสไตล์ต่างแดนนะครับเพื่อนครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูง่ายๆนะครับทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับเพื่อนๆทานกับข้าวสวยก็แซ่บเหมือนกันนะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือลาบไก่สไตล์ต่างแดนนะครับ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม